นะครับคุยขอไก่มีหนึ่งลำครับที่จะรอชิงนะอีกหนึ่งลำก็คงเป็นที่3แน่นอนครับคุยขอรองน้ำสีแดงบางทางนี้คุณเล็กผักถูกต้องไหมว่าทำได้ว่า